วิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีพื้นฐานของ Minecraft Add-on สำหรับผู้เริ่มต้นเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่จะสร้างผลงานของตัวเองและสามารถนำไปต่อยอดในโปรเจกต์ในหลายๆด้านได้นั่นเองนะครับผมเราจะพามาดูกันก่อนว่าสำหรับคอนเทนต์หนึ่งของ Minecraft Bedrock Edition ที่ชื่อว่า Add-on นะครับจะเป็นยังไงบ้างนั่นเอง Add-on คืออะไรนะครับคือไฟล์ที่จะเพิ่มฟีเจอร์หรือการปรับแต่งให้มีความหลากหลายมากขึ้นโดยสามารถเพิ่มสิ่งใหม่ๆเช่นบล็อกม็อบไอเทมหรือสกินนั่นเองให้ตรงกับความต้องการของผู้เล่นมากขึ้นและ Add-on จะถูกสร้างขึ้นจากการใช้ไฟล์ประเภท JSON หรือโค้ดต่างๆทำให้เปลี่ยนแปลงประสบการณ์ในการเล่นเกมได้ตามต้องการครับผมอย่างต่อไปจะเป็นการติดตั้งในส่วนของ Add-on นะครับเมื่อติดตั้ง Add-on บนอุปกรณ์มือถือหรือ PC โฟลเดอร์ที่เพิ่มมาจะเรียกว่า com.mojang เป็นแหล่งที่เก็บข้อมูลทั้งหมดสำหรับคอนเทนต์ต่างๆและภายในพื้นที่เก็บข้อมูลมีโฟลเดอร์3ตัวที่เรียกว่า behavior pack resource pack หรือ skin pack นะครับจะเก็บคอนเทนต์ที่จะสร้างแบบกำหนดเองได้และสามารถใช้โฟลเดอร์ development resource pack หรือ development behavior pack เพื่อได้รับการอัปเดตทุกครั้งเมื่อเปิด Minecraft ให้สามารถโหลดและทดสอบการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วในบางอุปกรณ์นะครับซึ่งในบางอุปกรณ์ในที่นี้นะครับผมได้เคยทดสอบเกี่ยวกับพวกมือถือหรือแท็บเล็ตต่างๆนะในบางครั้งบางทีถ้าเราจะบันทึกไฟล์พวก JSON ต่างๆนะครับถ้าเราแก้ไขโค้ดเสร็จแล้วเข้าไปที่เกม Minecraft อีกทีนะครับผลปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงยังไม่ตอบสนองนั่นเองนะเอาง่ายๆคือการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แบบ real time นะครับแต่มันจะเห็นผลกว่าถ้าเราใช้พวกเอ่อสคริปต์ API หรือว่า JavaScript ต่างๆนะมาดูส่วนต่อไปนะครับคือโปรแกรมที่จะใช้งานนะครับผมก็จะมาแนะนำ Visual Studio Code เป็นโปรแกรมฟรีที่สามารถเขียนข้อความรูปแบบ JSON ยอดนิยมสำหรับ Minecraft Bedrock Edition เพื่อโต้ตอบกับคอนเทนต์ใน JSON เช่น Notepad หรือ Word นั่นเองโอเคทีนี้เราจะมาเริ่มต้นสร้างฐานข้อมูลกันเลยนะครับเริ่มต้นให้สร้างโฟลเดอร์เพื่อจดจำชื่อแพ็กเช่น RP และ BP นะครับอย่างต่อไปคือ Manifest นะครับเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดเกี่ยวกับ Minecraft ต้องใช้การระบุแพ็กเท่านั้นเช่น behavior pack และ resource pack นะครับที่สำคัญนะครับการสร้างภาพไอคอนแพ็กทรงเหลี่ยมขนาดจะต้องไม่เกิน512คูณ512เท่านั้นนะซึ่งผมยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าถ้าเกิดไอคอนแพ็กเกินกว่านั้นนะครับประมาณอะไรอะ1024คูณ1024ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะแต่ผมขอแนะนำว่าให้ปรับเป็น512คูณ512เท่านี้เพียงพอแล้วโอเคตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวโปรแกรมของ VS Code หรือ Visual Studio Code แล้วนั่นเองนะหากสำหรับใครที่ไม่ได้ดูวิธีการที่แล้วนะครับในการสอนติดตั้งพวก VS Code ผ่านบนอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับพร้อมแนะนำ extension ในบางส่วนนะครับผมก็สามารถย้อนเข้าไปดูที่ตัว i ได้นะทีนี้ผมจะมาเปิดพื้นที่ Explorer ใหม่นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะก็สามารถเข้าไปที่แถบไฟล์ด้านบนซ้ายนี้แล้วให้ไปที่ Open Folder นะครับผมจากนั้นให้เรามาทำการค้นหาพื้นที่เก็บข้อมูลอย่างเช่น internal storage โอเคก็จะเจอแล้วนะทีนี้ผมจะมาเปิดในส่วนของ Android นะครับ Data แล้วให้ค้นหาอย่างเช่น com.mojang.minecraft.pe นะครับผมก็สามารถกดเข้าไปได้เลยไปที่ไฟล์นะครับเกม com.mojang จากนั้นกดโอเคได้เลยนะครับทีนี้ก็รอทำการรีโหลดสักครู่นะครับผมแล้วเราก็จะได้ตัวพื้นที่ Explorer ใหม่ที่เรากำลังจะสร้างพวกแอดออนต่างๆแล้วนั่นเองนะทีนี้ก็มาแล้วนะโอเคในทีนี้เราจะมาทำการสร้างในส่วนของโปรเจกต์อย่างเช่น behavior pack และ resource pack กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะพามาแนะนำ extension ให้ทุกคนดูก่อนนะก็คือ Blockception นั่นเองนะครับซึ่งภายในตัวextension นี้หรือตัว plugin นี้นะครับมันจะมี library ที่สามารถเข้าถึงพวก
component หรือ JSON ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก custom block entity item ต่างๆนั่นเองนะผมก็ขอแนะนำให้ติดตั้งในส่วนนี้ไว้นะครับผมโอเคทีนี้ผมจะมาเริ่มสร้างในส่วนของresource pack กันก่อนเลยนะครับก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ของ resource pack กันก่อนเลยแล้วทำการไปที่ตัว new file นะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการสร้างรวดเดียวในส่วนของโฟลเดอร์พร้อมไฟล์เลยนั่นเองนะก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยจากนั้นให้ทำการพิมพ์ชื่อนะครับชื่อโฟลเดอร์ก่อนนะอย่างเช่น rp ตามด้วยทับและชื่อไฟล์นะครับผม manifest ตามด้วยนามสกุล .json ประมาณนี้จากนั้น enter ได้เลยนะครับโอเคทีนี้เราก็จะได้มาแล้วนะก็เดี๋ยวผมขอตรวจสอบดูก่อนเราก็จะได้ทั้งโฟลเดอร์แล้วก็ชื่อไฟล์แล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างในส่วนของ behavior pack ด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ behavior pack ได้แล้วให้ทำตามวิธีเดียวกันได้เลยนะครับเข้าไปที่ตัว new file นะครับผมแล้วให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ในส่วนของ behavior pack นะตัวย่อก็จะเป็น bp ตามด้วยทับและชื่อไฟล์นะครับ manifest.json โอเคประมาณนี้เราก็จะได้เหมือนเดิมนะครับทั้งตัวโฟลเดอร์เองแล้วก็ตัวไฟล์เองนะครับผมทีนี้ผมจะมาทำการเพิ่มในส่วนของภาพไอคอนที่จะแสดงผลใน Resource Pack กับ Behavior Pack นั่นเองนะอันที่จริงแล้วเราสามารถที่จะเพิ่มหรือสร้างรูปภาพไอคอนแพ็กตามโปรแกรมแก้ไขภาพทั่วไปเลยก็ได้นะครับแต่เราจะต้องตั้งขนาดนะที่ผมจะแนะนำก็คือ8 คูณ 8จนถึง512 คูณ 512นะครับผมก็ทีนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะแนะนำให้สร้างชื่อไฟล์เป็นแพ็กขีดไอคอนเท่านั้นนะครับผมทีนี้ผมจะมาทำการคัดลอกไปเลยนะครับก็เข้าไปที่ส่วนของ Android เหมือนเดิม Data แล้วให้ค้นหาเพื่อนที่อยู่ไฟล์นะครับ com.mojang.minecraft.pe ไฟล์เกม com.mojang ผมจะย้ายไปที่ส่วนของโฟลเดอร์ behavior pack นะครับแล้วเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ของ bp ตามที่เราสร้างนะจากนั้นให้วางได้เลยจากนั้นไปที่ส่วนของ resource pack กันอีกทีนะครับโอเคอันที่จริงแล้วเราสามารถมีภาพไอคอนที่แตกต่างได้นะเผื่อเราจะจำได้ว่าส่วนไหนคือส่วนของ behavior pack ส่วนไหนคือส่วนของ resource pack นั่นเองโอเคก็เข้าไปที่ส่วนของ resource pack นะครับแล้วไปที่ bp ที่เราสร้างจากนั้นวางได้เลยเราก็จะได้มาแล้วนะครับในส่วนของภาพไอคอนที่จะแสดงผลในเกมนะโอเคในทีนี้เราจะทำยังไงต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้สร้างในส่วนของที่อยู่โฟลเดอร์ในส่วน behavior pack และ resource pack นะครับรวมไปถึงไฟล์ manifest และภาพไอคอน pack ด้วยนั่นเองนะมาดูส่วนต่อไปนะครับก็คือ property หรือการรวบรวมคุณสมบัติที่จะเก็บข้อมูล content ของ pack นั่นเองคุณสมบัติก็จะมีพวก header module dependency capability metadata และ subpack นั่นเองสิ่งที่เราจะเรียนรู้ภายในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูคุณสมบัติอย่างแรกนะครับเกี่ยวกับ header นั่นเองซึ่งภายในคุณสมบัติ header นะครับก็จะมี description นะครับคือการระบุคำอธิบายที่จะปรากฏชื่อด้านล่างของแพ็กภายในเกมแนะนำให้เขียน 1-2 บรรทัดเท่านั้นนะอย่างต่อไปจะเป็น name นะครับคือชื่อของแพ็กที่จะปรากฏในเกมเราสามารถสร้างชื่อ add-on อะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะอย่างต่อไปก็คือ UUID นะครับคือการระบุรหัสของแพ็กที่จำเป็นสำหรับโมดูลในฟอร์แมตเดียวกันและรหัสจะต้องแตกต่างสำหรับทุกโมดูลนั่นเองอย่างต่อไปจะเป็นเวอร์ชันนะครับคือตัวเลขของเวอร์ชันที่จะใช้เมื่อนำเข้าแพ็กก่อนและแพ็กใหม่จะแทนที่อันเก่าถ้าเวอร์ชันสูงกว่าและไม่มีผลว่าจะเท่ากันหรือต่ำกว่าจะไม่สามารถใช้งาน add-on ได้นะครับผมที่จริงแล้วนะครับในส่วนของคุณสมบัติ header มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะมันยังมีเพิ่มเติมเยอะอยู่นะครับผมจะมาสอนในทีละขั้นตอนอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นเราจะมาทำการสร้างในส่วนของ Content Resource Pack กันก่อนเลยโดยการที่เราจะต้องเข้าไปที่
ตัวไฟล์ manifest ตามที่เราสร้างไว้นะครับกดเข้าไปเลยจากนั้นในส่วนหน้านี้ให้เราเพิ่มวงเล็บปีกกานะครับผมปึ๊บจากนั้นให้ enter ลงมาแล้วให้เพิ่มตัว double quote ลงไปนะครับโอเคซึ่งในหน้านี้ก็จะมี library ให้เลือกนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ติดตั้งส่วนของ extension blockception แล้วนั่นเองนะขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาเพิ่มในส่วนของ format version กันก่อนนะครับผมกดเข้าไปเลย format version นะครับแนะนำให้ใส่เป็น2เท่านั้นนะโอเคอย่างต่อไปนะครับเราจะเพิ่มในส่วนของคุณสมบัติ header เลยนะครับในส่วนคุณสมบัติ header นะครับจะมาในรูปแบบของ object นั่นเองนะโอเคก็มาดูกันนะครับโอเคในส่วนหน้านี้ให้เรามาเพิ่มในส่วนของ description กันก่อนเลยนะครับเพื่อเพิ่มอธิบายให้กับตัว add-on ของเรานะโอเคทีนี้ผมจะอธิบายเป็น te เอางี้ดีกว่า my add-on ประมาณนี้จากนั้นต่อไปนะครับในส่วนของ name นะครับผมเราก็เพิ่มลงไปได้เลยนะปึ๊บให้เราสร้างชื่อ add-on อะไรก็ได้นะครับผมอย่างเช่น example pack โอเคที่สำคัญนะครับเราอย่าลืมใส่ในส่วนของ BP หรือว่า RP ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะเตือนความจำนะครับว่าอันไหนคือส่วนของ resource pack อันไหนคือส่วนของ behavior pack นั่นเองอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในส่วนของ resource pack นะแล้วก็พิมพ์ชื่อย่อได้ BP ประมาณนี้อย่างต่อไปก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของ UUID นะครับซึ่งถ้าเรากด UUID ไปนะครับผลปรากฏว่ามันจะทำการ generate code ขึ้นมาเองนะโดยปกติเราจะไปที่เว็บไซต์นะครับเพื่อทำการคัดลอกโค้ดแล้วก็เอามาใส่ที่ตัว manifest ใช่ไหมแต่ในตัวextension นี้ไม่ต้องแล้วนะครับมันจะทำการ generate code ขึ้นมาเองนะโอเคอันนี้ผมจะมาลองทดสอบอีกนะครับว่ามันจะทำการgenerate code ขึ้นมาใหม่ได้อีกหรือเปล่าปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะต่างไปจากเดิมเลยนะครับโอเคอย่างต่อไปนะครับก็คือเวอร์ชันนะครับผมกดเข้าไปเลยแล้วเพิ่มตัวโคลอนลงไปนะครับจากนั้นให้เราเพิ่มรูปแบบของเวอร์ชันเป็นตัวarray เท่านั้นนะโอเคซึ่งเวอร์ชันนะครับผมขอแนะนำเป็น 1.0.0 ตามที่เขาตั้งไว้อยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยทีนี้จะมาดูส่วนอย่างต่อไปของคุณสมบัติ header กันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็น mean age เวอร์ชันนะครับผมคือเวอร์ชันขั้นต่ำของเกมที่แพ็กนี้สร้างขึ้นจะช่วยให้เกมมีระบุว่าแพ็กนี้มีความเข้ากันได้กับเวอร์ชันปัจจุบันหรือไม่นะครับและควรใช้เวอร์ชันที่สูงกว่าเมื่อสร้าง add-on ทุกครั้งนั่นเองอย่างต่อไปคือ lock template option นะครับสามารถล็อกให้ผู้เล่นที่จะตั้งค่าให้ world template และไม่ควรนำมาใช้ใน global resource นะครับผมอย่างต่อไปก็คือ random seed นะครับคือการตั้งค่าที่จะสร้างซีดสุ่มทุกครั้งในเทมเพลตและอนุญาตให้ผู้เล่นเปลี่ยนซีดก่อนจะสร้างโลกใหม่นะครับซึ่งอันที่จริงแล้วฟีเจอร์ของ Random Seed นะครับมักจะใช้พวก Minecraft Marketplace มากกว่าสักส่วนใหญ่นะอย่างเช่นมันจะเกี่ยวกับgenerate ของ structure ต่างๆนะถ้าเราซื้อพวกคอนเทนต์ต่างๆที่แล้วสามารถเอาพวก structure ที่เขาเตรียมไว้แล้วนำมาสร้างโลกของตัวเองได้นั่นเองนะครับเราจะสามารถใส่ซีดอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการกลับมาที่ตัวโปรแกรมอีกครั้งนะครับผมก็จะมาเพิ่มในส่วนอย่างต่อไปกันเลยอย่างแรกผมก็จะมาเพิ่มในส่วนของ mean age เวอร์ชันนะครับเราจะสามารถสร้างเวอร์ชันที่เข้ากันได้กับเวอร์ชันปัจจุบันของเกมนะครับอย่างเช่น add-on นี้ผมอยากจะให้รองรับเวอร์ชันปัจจุบันของเกมคือ21.50เป็นเวอร์ชันปัจจุบันของเกมนะครับตัวเต็มนะอย่างต่อไปก็ผมจะเพิ่มในส่วนของlock template option นะครับผมซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะสามารถเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะแล้วแต่เลยส่วนใหญ่ก็ถ้าใครที่ลงพวก add-on นอกนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่มีการใช้อยู่แล้วอาจจะ
มีการใช้ในส่วนของพวก Minecraft Marketplace ก็ผมจะมาแนะนำกันก่อนนะเผื่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีทีนี้ผมจะลองกดไปที่ Lock Template Option นะครับซึ่งภายในค่าของ Lock Template Option นะครับมันจะมีบูลีนั่นเองอย่างเช่น true กับ false นะครับอย่างแรกก็คือ true นะครับก็คือการตั้งค่านี้สามารถเปิดใช้งานได้ถ้าตั้งเป็น false นะครับการตั้งค่านี้ก็ไม่ได้ถูกเปิดใช้งานนั่นเองในส่วนอย่างต่อไปก็คือ random seed นะครับก็เป็นวิธีเดียวกันเลยนะเราสามารถตั้งบูลีนเป็นยังไงก็ได้นะครับอย่างเช่น false ก็คือไม่มีการเปิดใช้งาน true ก็คือเป็นการเปิดใช้งานสำหรับการตั้งค่านี้นั่นเองมาดูส่วนคุณสมบัติอย่างต่อไปกันบ้างนะครับนั่นก็คือโมดูลนั่นเองซึ่งในส่วนของโมดูลนะครับก็จะมีพวกtype นะครับคือประเภทโมดูลที่สามารถใช้ในการติดตามประเภทของ resource data world template และ script นั่นเองอย่างต่อไปก็คือ language นะครับคือการเลือกภาษาประเภท script เท่านั้นนะครับซึ่งภาษาที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็ไม่สามารถเข้ากันได้พวก resource data เท่านั้นนะแต่มันจะรองรับเป็นประเภทของ script นั่นเองถ้าเราอยากจะสร้างพวก script API เพื่อเข้าถึงของตัวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผมอย่างต่อไปจะเป็นการแนะนำเวอร์ชันโมดูลสำหรับคอนเทนต์ใน Marketplace ครับค่าของเวอร์ชันจะต้องตั้งค่าเป็นตัวเลขเป็นสตริงและ array เช่นวงเล็บเหลี่ยมนะครับ 1.0.0 หรือดับเบิลโคดนะครับ 1.0.0 นั่นเองในส่วนของคุณสมบัติโมดูลนะครับก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอยู่นะเกิดว่าเราไม่ได้ใส่หรือไม่มีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเปิดใช้งานได้ก็สังเกตที่การแจ้งเตือนได้เลยนะครับตัว extension นี้เขาจะบอกว่า this manifest is required to have the following module type 1 of resource นั่นเองนะครับก็ประมาณว่าตัว manifest นี้จำเป็นต้องมีการติดตามในส่วนของประเภทโมดูลเป็น resource นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวิธีการเพิ่มนะครับผมก็เดี๋ยวนะเราจะไปที่ส่วนของตรงนี้แล้วก็เพิ่มตัวดับเบิลโคดลงไปนะแล้วเราก็จะมาเลือกในส่วนของคุณสมบัติโมดูลนั่นเองนะครับไปเลยคุณสมบัติของโมดูลนะครับจะมาในรูปแบบของ array หรือว่าวงเล็บเหลี่ยมนะครับเราก็จะมาเพิ่มในส่วนของวงเล็บปีกกานะครับจากนั้น enter แล้วก็เพิ่มตัวดับเบิลโคดนะโอเคมันก็จะมีให้เลือกนั่นเองนะครับผมก็บางส่วนนะครับอย่างเช่น description กับ UUID version นะผมก็ได้เคยแนะนำไปในช่วงแรกๆแล้วอันที่จริงในส่วนของ description จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ในส่วนของ UUID กับ version นะครับเป็นส่วนที่สำคัญอยู่นะจำเป็นต้องใส่เลยอย่างแรกนะครับเราจะมาใส่ในส่วนของ type กันก่อนนั่นเองนะไปเลยทีนี้ให้เรามาเลือกในส่วนของ resource นะครับผมถ้าเราอยู่ในส่วนของประเภท resource pack อยู่แล้วนะกดเข้าไปเลยทีนี้อย่างต่อไปก็คือการเพิ่ม UUID นะครับผมจำเป็นต้องใส่ด้วยนะปึ๊บโอเคมันก็จะทำการสุ่มเข้ามาแล้วอย่างต่อไปคือเวอร์ชันนะครับผมก็ตามเดิมเลยนะเป็น 1.0.0 ประมาณนี้โอเคทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโครงสร้างทั้งหมดในตัว Content Resource Pack ภายในไฟล์ Manifest นั่นเองทีนี้ผมจะมาลองคัดลอกข้อมูลทั้งหมดนะครับนำไปคัดลอกเพื่อไปยังส่วนของ Behavior Pack นั่นเองแล้วไปส่วนโฟลเดอร์ Behavior Pack แล้วไปที่ตัว BP ตามที่เราสร้างนะครับปึ๊บแล้วเข้าไปที่ตัว Manifest จากนั้นก็วางได้เลยทีนี้ผมจะมาสร้างความแตกต่างนิดนึง Example Pack ปกติจะเป็น RP ใช่ไหมถ้าเราอยู่ในส่วนของ BP นะครับก็จะตั้งเป็น BP ประมาณนี้ในส่วนของUUID นะครับผมก็จะทำการลบก็อย่างที่ว่านะครับในส่วนของ UUID นะครับโค้ดมันจะต้องแตกต่างสำหรับทุกโมดูลเท่านั้นแล้วไปที่ UUID นะครับปึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้อย่าลืมเปลี่ยนประเภทในส่วนของโมดูลด้วยนะครับถ้าเราอยู่ในส่วนของ Behavior Pack นะประเภทนะครับอย่างเช่น data นะครับผมคือส่วนของ behavior pack นั่นเองนี่ในส่วนของ UUID นะครับเราจะทำการสุ่มมันอีกครั้งนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโครงสร้างทั้งหมดสำหรับคอนเทนต์
ในส่วนของ Behavior Pack และ Resource Pack นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูในตัวเกมของ Minecraft เลยนะครับว่าสำหรับวิธีการใช้งานนะครับมันจะได้ผลหรือเปล่าโอเคในตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมของ Minecraft แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการใช้งานนี้มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมก็สามารถเข้าไปที่ตัว Setting ได้เลยแล้วเข้าไปที่ส่วนของ Global Resource นะครับปึ๊บแล้วเข้าไปที่ My Pack นี่ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคอนเทนต์ที่เราสร้างนะครับผมก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ตัวอย่างจะเป็นชื่อ add-on แล้วก็คำอธิบายแล้วก็ส่วนภาพไอคอนที่เราสร้างนั่นเองนะโอเคก็สามารถกดเปิดใช้งานไปได้เลย activate นะครับแล้วก็จะพามาเช็คข้อมูลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งภายในข้อมูลนะครับก็ตัวอย่างนะครับจะมี pack id ก็คือ UUID ตามที่เรา generate โค้ดเข้ามาเองนะครับอย่างต่อไปคือ pack version นี่คือตามที่เราสร้างเวอร์ชันไว้เองส่วนต่อไปก็คือไฟล์ location นะครับก็คือที่อยู่ของไฟล์ตามที่เราสร้าง resource pack นั่นเองก็จะเป็น rp นะครับประมาณนี้ส่วนต่อไปคืออะไรรายการของข้อผิดพลาดนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสร้างไม่ถูกต้องนะครับมันจะขึ้นเตือนแต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบข้อมูลได้นะทีนี้เราจะพามาดูกันก่อนนะครับว่าในส่วนของbehavior pack นะครับผมมันจะเป็นยังไงบ้างโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะก็มาเลื่อนดูนะครับในส่วนของ behavior pack นี่เห็นไหมครับทุกคนก็สามารถใช้งานได้พร้อมเดียวกันเลยทีนี้ผมจะพามาดูการค่าหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากถึงทุกคนสำหรับใครที่เป็นผู้สร้างแอดออนมือใหม่นะเผื่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้การตั้งค่านี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูหรือว่าตรวจสอบที่ Setting ได้เลยจากนั้นให้เราเลื่อนแถบด้านซ้ายลงมานะครับแล้วเราก็จะเจอโหมดของ Creator นั่นเองเรากดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นให้เลื่อนแถบด้านขวาลงมานะครับเราก็จะเจอในส่วนของ Content Log Setting นะครับซึ่งมันจะมีประโยชน์สำหรับผู้สร้างแอดออนส่วนมากเลยนะครับก็คือถ้าเราเจอข้อผิดพลาดหรือว่า Error ต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทราบทันทีเลยว่าสำหรับวิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้มันจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองตามที่ตัวระบบของตัวเกม Minecraft Below Edition มันได้ทำการแนะนำอยู่แล้วนะถ้าเราอยากจะเปิดใช้งานนะครับก็เข้าไปที่ตัว Enable Content Log File นะครับผมเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วมันจะมีผลเกิดขึ้นนะครับถ้าเจอข้อผิดพลาดนะครับผมหรือว่า Error ต่างๆนะมันจะถูกจัดเก็บไฟล์ไว้ก่อนนะครับมันไม่ได้มีการแสดงพวก GUI หรือว่าOneDoc นะครับผมมันจะถูกจัดเก็บไฟล์ไว้ที่com.mojang minecraft pe ไฟล์เกม com.mojang มันจะมีโฟลเดอร์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็คือ log นั่นเองแล้วมันจะทำการสร้างชื่อไฟล์นะครับคำว่า content log นะครับตามด้วยวันที่เราเจอข้อผิดพลาดนั่นเองนะมาดูส่วนอย่างต่อไปนะครับก็คือการแสดงผลของ GUI นั่นเองก็คือ enable content log GUI นะครับถ้าเราเปิดเข้าไปแล้วนะครับเราสามารถดูข้อผิดพลาดต่างๆได้ผ่านตัวเกม Minecraft เลยนะครับโดยตรงเลยนะก็สามารถกดเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็สามารถมาตรวจสอบข้อผิดพลาดในส่วนหน้านี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมในส่วนอยู่สุดท้ายนะครับก็คือประเภทแสดงข้อมูลของ GUI log นะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบได้นะในค่าที่เขาตั้งไว้ตั้งต้นนะครับก็จะเป็น info ก่อนนะก็คือข้อมูลเราก็สามารถมาเลือกข้อมูลประเภท error ได้นะครับผมว่าเราจะต้องการให้ตัว content log ที่มาแสดงข้อผิดพลาดเป็นยังไงนั่นเองอย่างต่อไปนะครับเราจะพามาดูคุณสมบัติเกี่ยวกับ dependency นั่นเองนะครับผมซึ่งภายในคุณสมบัตินี้นะครับก็จะมี module name นะครับคือการระบุชื่อเซิร์ฟเวอร์โมดูลเช่น @minecraft_server และ @minecraft_server-ui นั่นเองที่สำคัญนะครับต้องระบุเวอร์ชันโมดูลให้ตรงกับเวอร์ชันปัจจุบันของเกมด้วยถ้าเวอร์ชัน Minecraft ต่ำกว่าโมดูลในปัจจุบันก็จะไม่สามารถใช้งานระบบ Script API ได้นั่นเองและเวอร์ชันเบต้าของโมดูลนะครับสามารถใช้งานได้สำหรับโหมด Beta API เท่านั้นซึ่งโหมด Beta API นะครับถ้าเราได้เคยเห็นผ่านหน้า Create New World นะครับเราก็จะสังเกตเห็นที่หมู่ของ Experiment มันจะอยู่ตามบริเวณนั้นเลยนะครับในส่วนของโหมด Beta API นั่นเองทีนี้เราจะพามาดูเวอร์ชันต่างๆของโมดูลเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะครับอย่างแรกก็จะเป็น @minecraft_server นะ
ซึ่งมันจะมีเวอร์ชันให้เราสามารถทดลองได้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมสำหรับตัวเต็มก็คือ 1.16.0 นะครับและยังมีเวอร์ชันเบต้าด้วยนะเราก็สามารถไปเปิดที่ส่วนของ Beta API ได้โอเคส่วนต่อไปผมจะมาดูในส่วนของ add minecraft ทับ server key UI นะครับก็จะมีเวอร์ชันเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เวอร์ชันล่าสุดนะครับก็คือ 1.3.0 นะในส่วนคุณสมบัติ dependency นะครับเราจะสามารถใช้งานผ่านคอนเทนต์ของ behavior pack เท่านั้นนะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะสอนเขียนประมาณคร่าวๆนะครับผมเนื่องจากว่าวิธีการนี้จะนำไปสู่วิธีการติดตั้งสคริปต์ API เบื้องต้นนั่นเองก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับผมก็จะสอนเขียนประมาณคร่าวๆกันก่อนนะโอเคทีนี้ผมจะเพิ่มคุณสมบัติใหม่นะครับก็เพิ่ม double quote ลงไปจากนั้นให้เลือกส่วนของ dependency นะครับผมก็จะมาในรูปแบบของวงเล็บเหลี่ยมนะครับผมก็สามารถเพิ่มวงเล็บปีกกาได้นะโอเคจากนั้น enter ลงมาแล้วเพิ่มตัว double quote ลงไปมันจะมีให้เลือกนั่นเองนะครับอย่างเช่น module name UUID และ version นะครับอย่างแรกเราจะมาใส่ส่วนของ module name กันก่อนนะซึ่งส่วนของ module name นะครับค่าที่เขาจะให้เลือกก็คือจะมีประเภทของตัว module server นั่นเองนะครับอย่างเช่น add minecraft tab server admin editor game test แล้วก็อื่นๆนะครับผมโอเคผมจะยกตัวอย่างเลือกตัว server ปกตินะอย่างต่อไปเราจะมาใส่ของเวอร์ชันตัว module server บ้างนะครับซึ่ง module server ของเวอร์ชันนะครับก็ตัว extension นี้ที่เขาเตรียมให้มามันจะไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะเราก็สามารถระบุด้วยตนเองได้เลยนะครับผมส่วนของ double quote ลงไปแล้วเราก็สามารถพิมพ์เวอร์ชันล่าสุดตามที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะอย่างเช่น 1.16.0 ประมาณนี้โอเคเราจะมาดูคุณสมบัติต่อไปนะครับนั่นก็คือ capability นั่นเองนะครับซึ่งเราจะสามารถเพิ่มประเภทความสามารถของแพ็กที่จะใช้งานได้นะครับผมอย่างเช่นเคมีคือการระบุว่าประเภทนี้มีสำหรับเคมีเท่านั้นอย่างต่อไปคือ editor extension ครับคือการระบุว่าแพ็กนี้เป็นส่วนขยายสำหรับ Minecraft editor นั่นเองนะอย่างต่อไปก็คือ experimental custom UI นะครับแพ็กนี้สามารถใช้ไฟล์ HTML ที่จะสร้างหรือแก้ไข custom UI ได้อย่างต่อไปคือ rated คือการระบุว่าประเภทนี้มีฟังก์ชันของเชดเดอร์ที่กำหนดเองนั่นเองภายในคุณสมบัตินี้นะครับเราจะสามารถใช้งานผ่านคอนเทนต์ของ Resource Pack ได้เท่านั้นนะทีนี้ผมจะมาลองทดสอบเพิ่มกันเลยโอเคเพิ่มตัว Double Quote ลงไปจากนั้นให้เราเลือก Capability นะครับถ้าเกิดว่าไม่เคลื่อนส่วนของ Library ต่างๆนะครับแล้วก็เพิ่มตัวโคลอนได้จะมาในรูปแบบของตัววงเล็บปีกกานะครับผมปึ๊บจากนั้นกด Enter ลงมาแล้วเพิ่มตัว Double Quote ลงไปเราก็สามารถมาเลือกประเภทความสามารถได้นะครับผมว่าจะต้องการแบบไหนก็จะมีอยู่ทั้ง4ตัวนะครับอย่างเช่นถ้าผมจะทดสอบเพิ่ม experimental custom UI นะครับค่าที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น true กับ false เช่นเคยนะก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับถ้าเราเลือกความสามารถประเภทไหนเราก็สามารถตั้งค่า true หรือว่า false ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้คุณสมบัติใช้งานได้ความเป็นจริงนะครับก็สามารถมาเลือกที่ true ได้นั่นเองเราจะสามารถเพิ่มไปกี่อันก็ได้นะครับแล้วแต่เลยอย่างเช่นเคมีผมก็จะตั้งเป็น false นะมาถึงคุณสมบัติต่อไปกันบ้างนะครับนั่นก็คือ metadata นั่นเองผมต้องบอกก่อนนะครับว่าพันธุ์คุณสมบัตินี้ที่จริงแล้วเราจะสามารถเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์หนึ่งนะครับถ้าเราตั้งใจอยากจะให้แบบว่ามีโค้ดส่วนหนึ่งที่ผู้อื่นจะไม่สามารถจับต้องได้นะครับเกี่ยวกับภาษา JSON หรือ JavaScript ต่างๆนะถ้าเกิดอยากจะให้มันมีมาตรการพวกลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาก็เราสามารถมาเพิ่มในส่วนของคุณสมบัตินี้ได้อย่างแรกเราก็จะมานำเสนอในส่วนของ author นะครับ author ก็คือชื่อผู้เขียนของแพ็กนั่นเองเราจะสามารถระบุชื่อผู้สร้างแอดออนเป็นใครก็ได้นะครับอย่างต่อไปก็คือลายเซ็นจะเป็นใบอนุญาตของแพ็กนะครับ
เราจะสามารถระบุชื่อใบอนุญาตของแพ็กตามที่อ้างอิงมาได้เลยนะครับผมอย่างต่อไปจะเป็น generate v นะครับก็คือการระบุชื่อเครื่องมือที่จะสร้างไฟล์ manifest ขึ้นมานั่นเองซึ่งเครื่องมือที่จะสร้างนะครับเราสามารถระบุชื่อได้นะครับผมว่าเป็นเครื่องมือมาจากที่ไหนอย่างเช่นตัวไฟล์ manifest สร้างมาจากตัวโปรแกรม bit v2 หรือว่าตัว mc2 หรือว่าตัว extension อะไรต่างๆนะและที่สำคัญนะครับชื่อจะต้องเป็นสตริงและตัวเลขเวอร์ชันจะต้องเป็น Silver String นั่นเองอย่างต่อไปนะครับจะเป็น URL นะครับเราจะสามารถใส่หรือว่าระบุเว็บไซต์ภายในแพ็กได้นั่นเองทีนี้ผมจะมาลองทดสอบเขียนของตัวคุณสมบัติ Metadata ดูกันก่อนนะครับเพื่อสำหรับใครที่อยากจะให้ตัว add-on ที่เราสร้างนี้มีมาตรการเข้มงวดในด้านลิขสิทธิ์นะครับไปเผยแพร่ที่เว็บไซต์นะก็สามารถมาใส่ตัวคุณสมบัติ Metadata ได้แต่ข้อควรระวังนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้สร้าง add-on มือใหม่นะอย่านำเอา add-on อื่นๆนะครับที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้วเราเอาไปเผยแพร่ที่เว็บไซต์อื่นๆนะครับแบบว่าถ้าเกิดว่าใส่ตัวใบอนุญาตตามอ้างอิงจากเราเองครับทั้งที่มันเป็น add-on จากของเขาเองครับเราไปเอามาเนี่ยมันอาจจะผิดลิขสิทธิ์ได้นะครับอาจจะมีการตรวจสอบในภายหลังได้อันนี้เราไม่รู้นะต้องควรระวังให้ดีนะครับผมภายในคุณสมบัติ Metadata นะครับสามารถใช้งานได้พวกคอนเทนต์ของ Behavior Pack กับ Resource Pack ได้นั่นเองทีนี้วิธีการเพิ่มนะครับก็เราจะไปที่ส่วนนี้แล้วก็เพิ่มตัว Double Quote จากนั้นเราให้เลือกส่วนของ Metadata นะครับก็จะมาในรูปแบบของตัว Object นั่นเองโอเคทีนี้เพิ่มตัว Double Quote ลงไปอีกนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่นะครับผมก็อย่างแรกเราต้องใส่ตัวของชื่อผู้สร้าง add-on ของเรานะครับเราสามารถใส่กี่คนก็ได้นะครับผมก็จะมาในรูปแบบของตัววงเล็บเหลี่ยมนะอย่างเช่นชื่อผู้สร้างก็จะมีหรือว่าจะเป็นอันนี้ผมขออนุญาตนะโอเคก็มีผู้สร้าง2คนนะครับผมเราสามารถใส่กี่คนก็ได้นะโอเคอย่างต่อไปนะครับจะเป็น generate v นั่นเองเราสามารถใส่ชื่อเครื่องมืออะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถสร้างตัวหน้า manifest ขึ้นมาได้นั่นเองนะก็ยกตัวอย่างก่อนนะครับผมจะลองพิมพ์เป็นเครื่องมือที่จะสร้างหน้านี้ขึ้นมาก็คือประมาณนี้แล้วเราก็มาเพิ่มตัวโคลอนได้ตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกอย่างเดียวนะครับก็คือตัววงเล็บเหลี่ยมตามด้วยเวอร์ชันนะครับผมที่เราสามารถระบุได้นะก็จะประมาณนี้เราสามารถระบุตัวเลขเวอร์ชันเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมมาดูส่วนอย่างต่อไปนะครับก็คือลายเซ็นนั่นเองซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะสามารถระบุใบอนุญาตจากที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถหาชื่อใบอนุญาตได้ที่ไหนจริงๆนะก็สำหรับวิธีการใส่นะครับผมก็มาใส่ตามหัวข้อสตริงได้นะครับผมอย่างต่อไปนะครับก็คือ URL นะครับผมเราจะสามารถใส่หรือว่าระบุเว็บไซต์ตามช่องสตริงตรงนี้ได้นั่นเองทีนี้เราจะมาดูคุณสมบัติอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ Subpack นั่นเองภายในคุณสมบัตินี้นะครับเราจะสามารถให้ผู้เล่นเลือกระหว่างการตั้งค่าหรือรูปแบบต่างๆของ Resource Pack ได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องสร้างแพ็กแยกต่างหากนะครับอย่างต่อไปจะเป็น Folder Name ก็คือชื่อของโฟลเดอร์ตามที่เราจะสร้างใน Subpack นะครับอย่างต่อไปจะเป็น Name ก็คือชื่อที่ผู้เล่นจะเห็นเมื่อเลือกในระดับต่างๆของ Subpack นะส่วนต่อไปก็จะเป็น Memory Tier นะครับอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าอยากจะใช้งานหรือว่าไม่ต้องใช้งานก็ได้ผมก็จะมาบอกความแตกต่างถึง2ข้อก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงในส่วนของ Memory Tier แล้วเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้ลงพวก texture ที่มันมีความแตกต่างได้นะครับไม่ได้เน้นลงพวกกราฟิกอะไรต่างๆนะอย่างเช่น block entity item นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ลงในส่วนของ Memory Tier แล้วเนี่ยเหมาะสำหรับการเอาไว้ลง texture ใน Subpack ในด้านของกราฟิกนั่นเองนะระดับ low ไปจนถึง high นะครับผมรวมถึงการลงพวกแสงเงาหรือว่า shader ด้วยนั่นเองซึ่งในส่วนนี้เราจะสามารถกำหนดจำนวนแรมที่อุปกรณ์จะรองรับเมื่อเลือกใช้โดยแต่ละระดับจะแทนค่า 0.25 กิกะไบต์อย่างเช่นการคูณชั้นหน่วยความจำที่ 1 เท่ากับแรม 0.25 กิกะไบต์หรือว่าการคูณชั้นหน่วยความจำที่ 4 เท่ากับแรม 1 กิกเป็นต้นนั่นเอง
ทีนี้ผมก็จะมาลองคำนวณชั้นหน่วยความจำผ่านเครื่องคิดเลขดูนะครับ ทุกคนก็สามารถลองไปทำตามดูได้นะ ทีนี้ผมก็จะมาลองทดสอบโดยการใช้ 0.25 กิกะไบต์เป็นต้นนะ ถ้าเกิดเราลองเอามาคูณดูนะครับ แล้วเราก็สามารถกำหนดชั้นหน่วยความจำที่เท่าไหร่ก็ได้นั่นเอง อย่างเช่นถ้าเป็นหน่วยความจำชั้นที่1ตั้งต้นนะก็จะได้เท่าเดิมนะครับประมาณ 0.25 กิกะไบต์แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ประมาณชั้นหน่วยความจำที่5นะครับเราก็จะได้แรมมาประมาณ 1.25 กิกะไบต์นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับสูงกว่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำนะก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่จะรองรับนั่นเองอย่างเช่นถ้าผมใส่ไปประมาณ32ล่ะโอ้เท่ากับแรม8กิกเลยนะครับอันนี้โอ้โหเยอะเลยนี้ผมจะมาเริ่มทำโครงสร้างให้กับตัว Subpack กันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะเข้าไปที่ส่วนของโฟลเดอร์ RP นั่นเองนะครับตามที่เราสร้างเป็นโปรเจกต์นะจากนั้นเราจะมาเพิ่มส่วนของโฟลเดอร์ใหม่ในส่วน RP นะครับเราก็เข้าไปที่ไอคอน New Folder ได้เลยจากนั้นให้เราพิมพ์ชื่อเป็น Subpack ตามด้วยตัว S ตัวท้ายด้วยนะครับจากนั้น Enter เราก็จะได้โฟลเดอร์ Subpack มาแล้วทีนี้เราจะสร้างชื่อโฟลเดอร์เป็นอะไรก็ได้ในส่วนของ Subpack นั่นเองเราก็เข้าไปที่ส่วนของ New Folder เหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่นผมจะตั้งชื่อเป็น low เป็นโฟลเดอร์แรกนะครับเราสามารถสร้างโฟลเดอร์มากี่ตัวก็ได้อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะจากนั้นเราก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ Subpack เหมือนเดิมแล้วเพิ่มตัวโฟลเดอร์ใหม่อีกครั้งผมจะพิมพ์เป็น hd ก็จะเป็นประมาณนี้เราได้โฟลเดอร์มาทั้ง2ตัวแล้วทีนี้เราจะมาจัดการ Subpack ในส่วนของไฟล์ manifest กันเลยนะครับผมก็จะเพิ่มคุณสมบัติใหม่ก็มาที่ตรงนี้นะแล้วก็เพิ่มตัว double quote เราก็เลือกในส่วนของ Subpack นะครับซึ่งคุณสมบัติ Subpack นะครับจะมาในรูปแบบของวงเล็บเหลี่ยมนั่นเองก็คือ array นะครับจากนั้นเรา enter ลงมาแล้วเพิ่มตัววงเล็บปีกกลางนะครับ enter ลงมาอีกแล้วก็ใส่ตัว double quote ลงไปทีนี้เราก็จะเห็นตัว library มาอีก1อันแล้วนะครับอย่างเช่นเราจะใส่ในส่วนของโฟลเดอร์ name กันก่อนนะโฟลเดอร์ name นะครับเราจะสามารถใส่ชื่อโฟลเดอร์ตามที่เราสร้างได้เลยอย่างเช่นผมได้สร้างโฟลเดอร์ในส่วนของ hd กับ low ไว้นะครับผมจะลองสร้างโฟลเดอร์เป็นlow ประมาณนี้นะส่วนต่อไปผมจะใส่เป็น name นะครับซึ่ง name นะครับเราจะสามารถใส่ชื่อระดับของ Subpack ที่เราจะมองเห็นได้นั่นเองอย่างเช่นกับผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะ low ประมาณนี้ส่วนต่อไปก็ memory tier นะครับซึ่งผมก็จะขอกำหนดค่าเป็น0กันก่อนเนาะโอเคทีนี้เราจะมาลองสร้างอีกตัวหนึ่งกันก่อนนะครับผมเพิ่มในส่วนของวงเล็บปีกกามาอีก1อันนะครับจากนั้นเพิ่มตัว string อีกทีแล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะครับซึ่งโฟลเดอร์ name อีกอันนึงก็จะเป็น hd นั่นเองซึ่งโฟลเดอร์นะครับเราต้องสร้างชื่อให้ตรงด้วยนะในส่วนของ name เราก็ใส่เหมือนเดิม hd ประมาณนี้ memory tier นะครับผมก็จะลองตั้งค่าประมาณ5นะครับผมชั้นหน่วยความจำที่5ทีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาลองทดสอบในตัวเกมดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างตอนเรากลับมาดูที่ตัวเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เราจะเข้าไปที่ setting มาตรวจสอบดูนะครับว่าเราได้ใส่ Subpack แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะเราก็เข้าไปที่ส่วนของ Resource Global Resource นะครับจากนั้นเข้าไปที่ MyPack แล้วเข้าไปที่ตัว Content นะซึ่งตอนแรกมันยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับเราต้องทำการเปิดใช้งานกันก่อนแล้วเข้าไปที่ส่วนนี้แล้วให้กดไปที่ Content อีกครั้งหนึ่งนี่เราก็จะได้เห็นรูปฟันเฟืองถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองนะเราก็สามารถไปตรวจสอบได้นี่เราก็จะได้หน้าของ Subpack ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็สามารถมาปรับขนาดตรงนี้ได้นะว่าอยากจะให้กราฟิกเป็นระดับไหนนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตอนแรกนะครับเขาจะปรับเป็นตัว HD กันก่อนนะอันนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับและนี่ก็คือคุณสมบัติทั้งหมดที่เราจะได้เรียนรู้ภายในวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะ
ก็ผมยังมีของแถมนะครับผมก็จะมาถึงส่วนอย่างต่อไปนะก็คือการลิงก์แอดออนนั่นเองซึ่งในการลิงก์แอดออนนะครับโดยการที่โค้ด UUID จะต้องใส่เหมือนกันทำให้ไฟล์ Behavior Pack หรือ Resource Pack จะเชื่อมต่อระหว่างการติดตั้งแอดออนแบบอัตโนมัติได้ก่อนจะมาดูวิธีการนะครับซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตนิดนึงนะก็คือในส่วนของหน้าที่1นี้นะครับผมได้แบ่งจอไว้แล้วนะหน้าที่1นี้ก็คือส่วนของ Resource Pack ส่วนหน้าที่2นี้ก็คือส่วนของ Behavior Pack นั่นเองถ้าเราสังเกตที่ไอคอนในส่วนตรงนี้นะครับเราก็สามารถมาแบ่งจอได้นะก็จะเป็นประมาณนี้โดยสำหรับวิธีการนะครับก็เราจะเข้าไปที่ส่วนของไฟล์ Behavior Pack นั่นเองนะเราก็เลื่อนลงมาจะมาเพิ่มในส่วนของคุณสมบัติ Behavior Pack กันก่อนนะครับจากนั้นเพิ่มตัว Double Code ลงไปแล้วให้เลือกในส่วนของคุณสมบัติ Dependency นั่นเองคุณสมบัตินี้นะครับมีข้อดีก็คือสามารถที่จะ Sync Add On ได้นั่นเองนะโอเคจากนั้น Enter ลงมาแล้วก็วงเล็บปิดการลงไป Enter ลงมาอีกแล้วให้เพิ่มตัว Double Code นะครับแล้วเราก็จะเลือกในส่วนของ UUID ตามที่เราจะกรอกลงไปนะซึ่งในส่วนโค้ดนี้นะครับผมก็ขอทำการลบในส่วนนี้ออกไปก่อนนะโอเคซึ่งผมจะเอาโค้ด UUID นี้มาจากตัว Resource Pack นั่นเองนะก็สามารถคัดลอกในส่วนของ UUID ด้านบนได้เท่านั้นนะครับในส่วนของ Resource Pack นะโอเคเราก็จะคัดลอกโค้ดมาแล้วก็มาใส่ในส่วนนี้โอเคก็จะได้มาแล้วอย่าลืมใส่ในส่วนของเวอร์ชันด้วยนะครับก็จะเป็นตามนี้นะเพิ่มตัวโคลอนลงไปนะครับแล้วเราก็มาเลือกส่วนของวงเล็บเหลี่ยมก็คือ 1.0.0 นั่นเองปึ๊บเราก็จะได้มาประมาณนี้แล้วเราก็จะมาลองทดสอบภายในตัวเกมMinecraftนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างโอเคเราจะมาลองทดสอบดูนะครับก็ผมมาอยู่ที่หน้า Create New World แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของ Behavior Pack กันก่อนนะครับเพื่อทำการ Sync Add On นั่นเองนะหลังจากนั้นผมก็เปิดใช้งานลงไปเลยตอนแรกก็ใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ Resource Pack ใส่ไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะก็นี่นะครับเป็นการลิงก์ไฟล์ Add On นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าผมอยากจะเอาออกภายในส่วนของ Resource Pack นะครับผมก็จะมาลองดูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นเตือนนะครับมันไม่สามารถถอดออกได้นอกจากว่าเราจะต้องถอดออกในส่วนของ Behavior Pack ก่อนนั่นเองโอเคถ้าเกิดว่าผมอยากจะลองใส่ในส่วนของResource Pack ลงไปก่อนนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างผมใส่ Resource Pack ลงไปก่อนนะและในส่วนของ Behavior Pack นะครับก็ไม่ได้ถูกใช้งานไปด้วยสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือเราต้องใส่ในส่วนของ Behavior Pack ก่อนนั่นเองก่อนที่จะเอา Resource Pack มาใส่ทีหลังนะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการเรียนรู้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้เริ่มต้นในการสร้างแอดออนนั่นเองก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับหากชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามหากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามและก็สามารถส่งความคิดเห็นมากันได้ผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเนื้อหาบทสอนดีๆกันต่อไปนะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นก็จะเป็นระดับพลังไฟขั้นพื้นฐานเข้าถึงสิทธิพิเศษต่างๆได้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์กับเนื้อหาที่ผมพยายามแบ่งปันความรู้จากแอดออนแบบนี้นะครับมาร่วมเติมไฟให้เป็นพลังสร้างสรรค์ไปด้วยกันนะครับ